ครับเดี๋ยวมารอดูรถลงเทเลอร์กันนะครับ PC 70โยกหน่อยครับอยู่บนรถดำ6 ล้อนะครับทีมงานเจริญทรัพย์มากับคุณตาในหน้าสกอครับต้องนั่งหน้าครับหาที่ลงเดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับตอนนี้จะเอารถลงจากรถ6 ล้อนะครับนี่เจริญทรัพย์ครับเดี๋ยววันนี้จะพาวนนะครับนี่เห็นชมหน้าคนเอาลงเลยครับนี่รถจะเอียงนิดหน่อยนะครับนี่มามุมนี้ย้อนแสงหน่อยลงบ่อยครับคันนี้ใช้ขนโดย6 ล้อตลอดยังไม่มีเทเลอร์ครับดูการเอาลงนะครับนี่ครับดำก็มีเอียงนิดหนึ่งนะครับก็ต้องใช้ขายานหน่อยแล้วอยู่มุมสูงอันนี้ชำนาญนะครับเมื่อก่อนใช้ค้ำบนรถเอาครับตอนนี้ค้ำอีกฟากครับต้องถอยหน่อยเจ๋วครับเรียบร้อยครับสบายสไตล์เจริญทรัพย์ร้อยครับไปยนต์โฉมคนขับนะครับนี่ครับทีมงานเจ้าของรถดำคันนี้นะครับ